สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีมีนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่โบวี64ทาโร่ชาแนลแห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นดวงรายเดือนนะคะทั่วไปสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนประจำเดือนมกราคม2563นะคะแล้วก็ชาวมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่22กุมภาพันธ์ถึง21มีนาคมนะคะคุณเป็นชาวธาตุน้ำนะคะถ้าอยากจะเช็ครายละเอียดในเรื่องเกี่ยวกับช่วงระยะเวลาเกิดไปดูได้ที่ใต้คลิปนะคะจะมีรายละเอียดแปะไว้ให้แล้วก็ลิงก์ที่คุณจะเข้าไปหาลัคนาของคุณนั่นเองนะคะโอเคดาวจันทร์ดูได้ดาวศุกร์ดูได้นะเราจะมาให้ไพ่นะคะเป็นคนไกด์ไลน์นะคะดวงชะตาของคุณประจำเดือนมกราคมก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าแฮปปี้นิวเยียร์สำหรับทุกๆคนนะคะชาวลัคนาราศีมีนนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่น่าจะเป็นปีที่ดีๆแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณทางช่องก็ขออวยพรให้คุณทุกคนนะคะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะประจำปี2063เนาะตลอดทั้งปีเลยโอเคมาเข้าเรื่องดวงกันดีกว่าเนาะว่ามกราคมจะมีอะไรที่ตื่นเต้นที่รอคอยคุณอยู่บ้างนะคะคลิปนี้โบจะใช้ไพ่3สำรับด้วยกันนะคะเริ่มกันที่ไพ่24ก่อนนะ4เหรียญ9คาถา King of Pentacle นะคะ7ดาบ5เหรียญ6เหรียญQueen of Wands King of Swords The Fool แล้วก็8ถ้วยนะคะขออีก3ใบนะให้ประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนคุณได้4เหรียญนะคะเดี๋ยวนี้น่าจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานการเงินสักหน่อยนะชาวราศีมีนKing The Lover The Lover ตัวนี้ The Lover นะคะ The Sun ว้าว The Fool มา2ใบเลยนะมีโอกาสอย่างมากเลยนะใครที่กำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่หรือกำลังที่จะมีการเดินทางเกิดขึ้นเนาะขออีก1ใบนะเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะคะ Revelation นะคะเบอร์13เบอร์อะไรเนี่ยมองไม่เห็นเบอร์15เอาละเดือนมกราคมนะคะจะมีเกี่ยวกับในเรื่องของจันทรุปราคาหรือจันทคราสเกิดขึ้นนะช่วงประมาณวันที่10ซึ่งจะเป็นเดือนที่ส่งผลบางสิ่งบางอย่างให้คุณจะไม่มีผลกระทบในเรื่องของอะไรที่เนกาทีฟสักเท่าไหร่นะทีนี้มาดูชาวราศีมีนคุณเป็นชาวธาตุน้ำที่มีความเซนซิทีฟมีความใจดีชอบช่วยเหลือผู้คนเนาะนี่เป็นลักษณะอินเนอร์ของคุณแล้วมีความใจอ่อนใจดีเชื่อคนง่ายด้วยนะคะเหมือนเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนพิเศษที่คุณจะต้องทำการวิงวอนอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบางคนไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของศาสนาการศึกษาธรรมะหรือการไปวิปัสสนากรรมฐานด้วยก็ได้นะคะคุณได้ไพ่4เหรียญนะคะในเดือนนี้ชาวลัคนามีนคุณน่าจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ1แหละการเงินหรือว่าการรักษาสถานะของตัวเองอะไรบางอย่างนะคะหมายถึงสถานะของการเงินของเจ้าชะตาการแรงจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในเดือนมกราคมจะมีเงินเก็บเงินออมนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถตรึกตรองการวางแผนการเงินสะสมทรัพย์สินหรือว่า
บางท่านมีการสะสมมาแล้วในอดีตหรือเล็กๆน้อยๆก็ได้ในเดือนนี้นะคะแต่ในบางครั้งนะคะการที่เราอาจจะหมกมุ่นกับในเรื่องของเงินทองหรือคิดเครียดในเรื่องของเงินทองมากเกินไปนะคะอาจจะตีค่าหมายถึงว่าอาจจะเป็นเดือนที่คุณบางคนรัดเข็มขัดบางคนอยู่ในการที่ไปเกี่ยวกับผลประโยชน์หรือว่ามุ่งหน้ามุ่งตาตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากๆเพื่อผลประโยชน์กำไรหรือว่าการเงินนะคะแต่เป็นความสำเร็จในด้านทรัพย์สินเงินทองเลยนะในเดือนมกรานะแต่ที่ผ่านมาอดีตเหมือนชาวมีนไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่ทำอะไรลับหลังกันถูกทำร้ายถูกลักทรัพย์ถูกทำอะไรลับหลังนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีก็ได้หรือคุณถูกหลอกถูกโกงมาในอดีตนะคะหรือว่าบางท่านเพิ่งออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่แฟร์กับคุณมาหรือคุณเจ็บแล้วเจ็บอีกรู้สึกว่าเหมือนความสัมพันธ์ที่ไปอยู่ในถูกหลอกอย่างเงี้ยก็ได้นะในอดีตมาดูว่าในเดือนนี้สิ่งที่สำคัญกับคุณคือมันมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะคะจะเป็นเดือนอีกเดือนดึงนะคะที่คุณจะมีความสุขมากๆนะคุณจะเห็นว่ามี The Fool เกิดขึ้นทั้ง2 ใบคุณจะมีความสนุกซะส่วนใหญ่สนุกสนานนะโดยรวมสนุกสนานมีการเฉลิมฉลองมีการพบปะเพื่อนฝูงสังคมเพื่อนฝูงคอนเน็กชันนะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับการเงินและก็การงานของคุณทุ่มเททำบางสิ่งบางอย่างคุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการทำงานความคิดไอเดียสร้างสรรค์ของคุณจะนำมาซึ่งการที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะนำมาซึ่งการเงินบางสิ่งบางอย่างนะคะบางท่านอาจจะมีการเริ่มต้นอีกไอเดียหนึ่งเพื่อที่จะสร้างรายได้หรือว่าคุณจะเริ่มทำอะไรบางอย่างซึ่งมันจะนำผลในเรื่องของการเงินมาให้คุณได้ดีเลยทีเดียวนะคะแต่มองเห็นแล้วคุณจะมีความสนุกสนานมากในการเริ่มต้นครั้งนี้หรือว่าคุณจะมีความสุขกับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณในช่วงมกราคมนะคะจะมีความสุขแบบตื่นเต้นหน่อยจะนำมาซึ่งความตื่นเต้นแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะคะความสุขบางครั้งจะมากเกินไปด้วยซ้ำจนทำให้คุณรู้สึกคุณเบื่อสังคมเบื่อการปาร์ตี้เบื่อการคบคนเบื่อการมามีตติ้งนะคะก็มีความสุขมากเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าพบปะผู้คนไปเจอผู้ใหญ่ไปเจอเพื่อนไปเจอครอบครัวแต่บางทีในใจของคุณรู้สึกว่าเซ็งๆเศร้าๆเบื่อมีความสุขจนเบื่อมีด้วยเหรอ นะคะทีนี้เหมือนคุณจะเริ่มต้นปีด้วยความที่แบบว่าโชคดีสักหน่อยนะคะคุณอาจจะมีกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในช่วงนี้เยอะนะคะกิจกรรมที่ตื่นเต้นแล้วก็มันจะมีบางอย่างให้คุณมาเหมือนกระตือรือร้นนะคะอาจจะมีเกณฑ์เดินทางหรือเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นใครที่รอคอยการงานคุณจะได้รับนะคะมีข่าวดีเฉลิมฉลองใครที่รอคอยเกี่ยวกับงานหรือรอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันจะเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับคุณนะในเดือนมกราคมนะคะชาวมีนมันเป็นสัญญาณนะคะในเรื่องของอย่าลืมขอพรจากดวงดาวอย่าลืมขอพรจากจันทคราสด้วยนะคะหรือว่าจันทรุปราคานั่นแหละนะวันที่10จะเป็นอะไรที่ส่งผลกระทบให้คุณอย่างดีใครที่ขอพรเกี่ยวกับบุตรก็ได้นะมีเดอะซันเกิดขึ้นการมีบุตรหรือว่าไปเกี่ยวกับอะไรที่เป็นการกำเนิดอย่างเงี้ยนะคะคุณจะกำเนิดไอเดียสร้างสรรค์คุณจะมีเหมือนโชคลาภเข้ามานะคะอาจจะมีโชคทางด้านบุตรหรือบางคนอาจจะมีโชคทางด้านการเลื่อนตำแหน่งหรือโชคใหญ่ในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะคะทีนี้ในเรื่องงานรวมๆไปนะพูดรวมๆไปการเงินคุณจะได้รับการสนับสนุนนะคะในเรื่องของการงานกับการเงินมันมาคล้ายๆมาด้วยกันนะคะอาจจะได้รับความช่วยเหลือหรือว่าได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นการที่คุณจะต้องฉวยโอกาสหรือสร้างเนื้อสร้างตัวบางทีทำงานหนักจนเหนื่อยมากนะคะไปไหนไม่ได้ก็ได้นะบางท่านแต่มันเป็นเดือนที่คุณจะพักผ่อนแล้วก็อาจจะไปมีการเดินทางมีการเฉลิมฉลองมีความสุขมีความเพลิดเพลินกับบรรยากาศของความสุขนะในเดือนนี้นะคะทีนี้ถ้าเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะเห็นไพ่บางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการเรียนการศึกษาจะมีการระงับชั่วคราวในช่วงในเดือนนี้นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในสถานที่เรียนของคุณจะต้องหยุดชะงักหรือมีความวุ่นวายบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มันจะมีบางสิ่งบางอย่างในเดือนนี้ที่มาทดสอบในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณด้วยมาถึงในเรื่องของความรักนะคะความรักในเดือนนี้นะ
อ่าคุณคุณจะมีอะไรล่ะเขาเรียกว่าบททดสอบในเรื่องของความรักนะถ้าใครที่ทะเลาะกันหรือว่าออกมาจากความสัมพันธ์แล้วอย่างเงี้ยเหมือนคุณจะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเขามาขอโทษมาง้อคุณแก้ไขเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ได้มันเป็นเดือนแห่งบททดสอบด้วยให้ระมัดระวังในเกี่ยวกับความรักนี้ด้วยนะคะบางคนอาจจะถูกทำลายลับหลังหรือว่าถูกทำให้เสียใจเดินออกจากความสัมพันธ์หรือเขาหันหลังให้คุณคุณหันหลังให้เขาอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าใครที่จบไปแล้วออกมาได้หมาดๆคุณมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ถ้าคุณต้องการจะเริ่มต้นแต่รู้สึกว่าคุณจะเซ็งคุณจะเบื่อหน่ายนะสำหรับบางท่านที่เพิ่งโสดมานะคะทีนี้สำหรับคนมีคู่นะคุณจะเป็นเดือนที่มีความสุขนะคะได้ไปสังสรรค์บางคนมีข่าวดีในเรื่องของการมั่นหมายนะคะแต่คุณจะรู้สึกว่าคุณหึงหวงแฟนหรือแฟนหึงหวงคุณไปหน่อยนะนิดนึงในเดือนนี้นะคะเพราะว่าเข้าสังคมเยอะนั่นเองแต่ก็โรแมนติกนะในเรื่องของความรักนะคะโดยเฉพาะคนที่มีคู่คุณอาจจะได้พาคู่คุณไปท่องเที่ยวหรือว่าไปพบปะกับครอบครัวนะคะอาจจะมีความโรแมนติกเกิดขึ้นหรือว่าพวกคุณจะได้ไปสถานที่ที่รู้สึกว่าแปลกๆหน่อยในเดือนนี้นะคะหรือไปทำบุญร่วมกันก็ได้ไปที่เกี่ยวกับในเรื่องของจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้สำหรับคนโสดล่ะคนโสดมีเกณฑ์ไหมคนโสดคุณบางคนก็ยังรักษาความโสดของคุณอยู่ต่อไปคุณเป็นเซ็งๆเบื่อๆแต่คุณก็มีโอกาสที่จะเจอใครสักคนนะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะชอบเขาไหมเขาคนนั้นอาจจะเป็นธาตุดินธาตุลมก็ได้หรือลักษณะที่อายุมากกว่าคุณนะคะในเดือนนี้ในเรื่องของการเงินถ้าใครจะต้องหมุนเงินนะลืมบอกนะคะจะมีคนมาช่วยคุณแต่มองโดยรวมแล้วคุณจะทำงานหนักเพื่อเก็บเงินซะมากกว่าในเดือนนี้นะคะมีโอกาสเหมือนกอบโกยสร้างเนื้อสร้างตัวเงินการเงินของคุณก็จะดีเช่นกันได้รับโชคลาภได้รับตำแหน่งงานได้รับเงินก้อนนะคะในเดือนนี้แล้วก็สิ่งที่คุณอย่าลืมนะคะเนี่ยไพ่แห่งการอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงดาวหรือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนะคะมีเกณฑ์อย่างมากใครที่ขอร้องกับจักรวาลในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์หรือการงานก็ตามสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นในเดือนนี้มีเกณฑ์อย่างมากที่จะได้เริ่มต้นใหม่ทั้งงานทั้งความสัมพันธ์หรือแม้แต่การเดินทางโดดเด่นในเรื่องของการมีบุตรด้วยนะคะสำหรับชาวมีนทุกคนเลยโอเควันที่เป็นวันดีนะคะสุขภาพมีอะไรต้องระวังไหมไม่มีแต่การทำงานหนักนะคะอุบัติเหตุไม่มีนะโดยรวมเราก็มีความสุขบางท่านแค่ทำงานหนักแล้วก็เครียดเพราะว่าแบกรับภาระหนี้สินเยอะหนี้สินในอดีตทีนี้วันที่เป็นวันดีของคุณในเดือนมกราคมนะคะโดยรวมก็จะมี1 9 10 18 19 27 28นะคะวันที่ดีที่สุดในเรื่องของการเงินก็จะมีวันที่1 2 6นะคะ1 2 6 12อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันที่ดีเกี่ยวกับการงานก็จะมี5 6 14 20 21 22 23แต่ถ้าคุณสามารถไปดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับวันที่ดีวันที่เกี่ยวกับความรักอะไรอย่างเงี้ยนะจะทำแปะไว้ให้ตรงใต้คลิปนะคะยังไงก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีที่สุดสำหรับคุณอีกเดือนหนึ่งของการเริ่มต้นปีนะคะก็แฮปปี้New Year อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ